สวัสดีครับก่อนจะไปชมคลิปกันในวันนี้นะครับช่วยกดติดตามช่องของผมนะครับพร้อมกดรุ่นกระดิ่งจะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับวันนี้มาแนะนำตัวแอปนะครับที่ชื่อว่า Wi-Fi Master and Speed Test and Booster นะครับแอปตัวนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถเร่งความแรงของสัญญาณ Wi-Fi นะครับเพื่อที่ทำให้เราเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอนะครับได้อย่างราบรื่นนะครับถ้าใครที่พบว่าเล่นเกมแล้วมันชอบกระตุกนะครับชอบหลุดหรือไม่ก็วิดีโอกระตุกอะไรเงี้ยลองโหลดแอปนี้มาลองช่วยดูนะครับในตัวแอปเองเนี่ยก็จะสามารถเร่งสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ทำการตรวจสอบว่า Wi-Fi ของเราเนี่ยที่ตั้งค่าอยู่นะครับมันเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กหรือไม่ปลอดภัยอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับก่อนเปิดเข้าตัวโปรแกรมก็อย่าลืมนะครับไปเปิด Connect เข้า Wi-Fi ก่อนนะครับเนี่ยครับเปิดเข้ามาก็หน้าแรกก็จะเจอแบบนี้นะครับเรากดเข้าที่แอปมานะครับจะเห็นว่าสัญญาณ Wi-Fi นะครับของผมตอนนี้สัญญาณความแรงมีแค่ 50% นะครับเดี๋ยวเรากดที่ตรงนี้นะครับตรงปุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับกดตรงนี้มันก็จะเป็นการช่วยเร่งสัญญาณนะครับเนี่ยครับมันก็กำลังตรวจสอบนะครับแล้วก็ปรับค่าให้ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับดีขึ้นเห็นไหมครับจาก51นะครับ51ปรับไปเป็น74ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ในขณะที่ผมนั่งอัดวิดีโอเนี่ยผมอยู่ไกลเราเตอร์มากเลยครับเพราะว่าเราเตอร์ผมอยู่ชั้น2ตอนนี้ผมมานั่งอยู่ที่ชั้น1ของบ้านนะครับนี่ก็เป็นแอปที่เห็นแล้วนะครับว่าช่วยเร่งสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะสัญญาณมันก็ขึ้นมาแต่จังขึ้นลงอยู่เพราะตอนนี้อยู่ค่อนข้างไกลมากนะครับจากอันนี้ตรงนี้นะครับปุ่มสีแดงเนี่ยก็จะไว้ตรวจสอบ Wi-Fi ของเรานะครับว่ามันมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังตรวจดูนะครับโอเคผ่านหมดนะครับก็ไปลองตรวจดู Wi-Fi ของเพื่อนๆนะครับว่ามีความปลอดภัยยังไงไหมนะครับโอเคในส่วนของความเร็วนะครับรู้สึกว่ามันจะยังใช้ไม่ได้นะครับผมลองทดสอบหลายครั้งแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแอปตัวนี้หลักๆที่เอามาให้ใช้คือเอามาเพิ่มความเสถียรในการใช้งาน Wi-Fi นะครับไอ้ตรงสัญญาณมันขึ้นลงไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมได้ทดลองแล้วเอาไปลงเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ไม่มีกระตุกอะไรถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะขึ้นลงอยู่แต่ยังไงก็แรงกว่าแน่เดิมแรงกว่านอนแน่แรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับในส่วนของ setting นะครับก็เนี่ยครับลงโปรแกรมมาผมว่าไม่ต้องไปปรับตั้งอะไรมันทำงานดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะครับอาจจะเพิ่มตรงนี้ไว้นะครับเพิ่มทางลัดในการปรับปรุงสัญญาณเพราะเวลาที่เราออกตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องคอยกดเข้าตัวแอปนะครับนี่ครับเราจะได้ปุ่มนี้มานะครับปุ่มช็อตคัทตัวนี้เป็นวิดเจ็ตมาครับวันนี้เวลาก่อนที่เราจะเล่นเกมหรือจะก่อนจะดูวิดีโอเราก็แค่แตะที่ตรงนี้ไปแค่นั้นเองนะครับมันก็จะทำการพุทสัญญาณ Wi-Fi นะครับอาจจะมีโฆษณาขึ้นบ้างนะครับก็จะทำให้ Wi-Fi ของเราเสถียรขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นฟังก์ชันของตัวโปรแกรมเหมือนกันก็เป็นเหมือนผมว่าน่าจะเป็นการเคลียร์แคชหรืออะไรนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมฮะเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานิดนึงไอสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของแอปตัวนี้จริงๆก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับความเข้มข้นของสัญญาณ Wi-Fi ให้เยอะมากขึ้นนะครับก็ตัวแอปตัวนี้นะคะหลักการใช้งานก็มีง่ายๆแค่ประมาณตรงนี้เอาไปเร่งสัญญาณ Wi-Fi ให้มันดีขึ้นนะคะใครที่ Wi-Fi สัญญาณไม่ค่อยแรงหรือเล่นไกลหรือว่าแบบอยู่ในจุดอับสัญญาณนะครับก็ลองโหลดไปใช้งานดูนะครับโอเคครับก็ขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับอย่าลืมกดติดตามพร้อมรูปกระดิ่งนะครับแล้วก็ได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ